พี่น้อง17 สิงหาคมนี้สิมีข่าวดีนกพงศกรสิเปิดตัวแฟนว้าตื่นเต้นผู้ใดล่ะสิเป็นแฟนนกพงศกรพี่น้องเอ้ยเจ้าของวงเสียงวิหกเจ้าของวงอลังการเจ้าของโอ้ยให้คอยยามาบ้านต่อเจ้าของปราสาทกำลังสร้างบ้านเสนปากดีน่ะหลังบักใหญ่40 ล้านผู้ใดสิมาตุถังข้าวสารผู้ใดสิมาเป็นแฟนนกพงศกรสิเปิดเผยวันที่17 สิงหาคมนี้ฟ้าวเข้าไปแม่ไล่สดสตรีมมิ่งไล่สดสตรีมมิ่งเสียงวิหกเทียเตอร์ EP 4เปิดตัวแฟนนกพงศกร The Music วัสนาแขกรับเชิญมีบอร์ดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอร์ดโนดแห่งอีสานนครศรีพี่น้องเอ๋ยผู้ใดเนาะแต่ว่าเด่นดีเด้ออันละครเทียเตอร์ของอันเสียงวิหกนี่พี่น้องเบิ่งอีพี่ใดก็บ่ผิดหวังโอ๊ยปั่นระดับมืออาชีพเนาะปั่นยุคอันละครอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยเทียเตอร์อีสานบ้านเฮาก็ได้เฮ็ดดีคักเด้ออันสุดนี้อีพี่ซีสิเป็นการเปิดตัวแฟนของนกพงศกรพะนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาบอดนกก็แม่มาบอดโนดเขาเจ้าติดต่อกันเขาเจ้าสนิทสนมกันดีเดี๋ยวเนี่ยตอนนั้นเกิดบอดโนดกันโอ้ยบรรดาหัวหน้าหมอลำไปต้องหลายผู้หลายคนแอนกะไปบอยกะไปบอดโนกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้หลายผู้หลายคนคุณหมอกรวินพี่น้องเอ๋ยเขาเจ้าติดต่อนอนยังกันตั้งแต่ไล่สดสตรีมมิ่งEPที่52ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันที่12 สิงหาวันแม่นั่นแหมเขาเจ้าเล่นเลี้ยงนาง12นกพงศกรกลับไปก็ยังว่าเริ่มสิสนิทสนมกันแล้วบัดที่นี่ก็โทรหากันเด้นกพงศกรโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แคปหน้าจอแล้วก็โพสต์ซั่นตัวโทรมาก็ว่าคิดฮอดอย่ามาเล่นน้ำใจคนเด้ออายว่าซ่านบ่แม่นเปิดตัวแฟนสิแม่นผู้นี้สติโทรมาก็ว่าคิดฮอดอย่ามาเล่นน้ำใจคนเด้ออายว่าซ่านนกพงศกรก็เลยมาเซ่แล้วก็บอกว่าจักหยังโปะเฮาดีพะนะว่าหยอกกันแต่ว่าบ่รู้ว่าวันที่17นี่เปิดตัวแฟนสิเป็นลักษณะใดพี่น้องในการไลฟ์สดไลฟ์สดสตรีมมิ่งของเสียงวิหกเทียเตอร์วันที่17 สิงหาคมนี้ในตอนเปิดตัวแฟนนกพงศกรพะนะว่าเข้ากลุ่มน้ำกันพี่น้องโอ้ยมวนนับร้องมวนแน่นอนอีพี่ใดอีพี่นั้นเล่นละครขมักเล่นละคร เข้าไปส้มน้ำกันเด้อ17 สิงหานี่แล้วเขาผู้ใดพออยู่ในกลุ่มใส่ข่อยเนี่ยทักข่อยแน่ข่อยบ่ทันมีหมู่ในกลุ่มเดียวเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ